เราจะเอาผลงานที่ทำจากหวยของเราเนี่ยเข้าไปใส่ในงานอาร์ตแกลเลอรี่มันจะทำเงินได้เยอะจนกระทั่งลาภร้อยยิ่งกว่าถูกหวยงวดนี้หรือเปล่าราคาขั้นต้นของการประมูลของงานชิ้นนี้นะคะก็คือ 80,000 บาทค่ะช็อก มันอาจจะขายได้จริงๆก็ได้นะทุกคนมีคำกล่าวที่ว่างานศิลปะที่แท้จริงไม่มีมูลค่าหวยก็เช่นกันเราว่าหลายๆคนที่ไปเดินมิวเซียมหรือว่าอาร์ตแกลเลอรี่ก็อาจจะเคยเห็นงานศิลปะที่แบบไองานชิ้นเนี้ยมันทำราคาขนาดนี้ได้เลยเหรอเราก็คือเป็นหนึ่งในคนที่ไปเดินแล้วเจอเราก็แบบทำไมกันนะอะไรเงี้ยเราก็สงสัยมานานแล้วว่าอะไรทำให้งานศิลปะบางชิ้นมีราคาแพงและอะไรที่ทำให้คนบางคนถูกหวยดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะเอาลอตเตอรี่ในงวดที่ผ่านไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นกระดาษไร้ค่าไม่มีมูลค่าอะไรเลยสักนิดเดียวมาทำเป็นงานศิลปะดูสิว่าฝีมือของเราบวกกับสิ่งที่ไร้ค่าไปแล้วมารวมกันมันจะทำเงินได้เยอะจนกระทั่งลาภร้อยยิ่งกว่าถูกหวยงวดนี้หรือเปล่าหลายๆคนเลือกซื้อลอตเตอรี่เพราะคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่อาจจะให้ผลตอบแทนมากกว่าเงินต้นที่ลงไปหลายๆเท่าที่น่าแปลกก็คืองานศิลปะก็เช่นกันหลายๆชิ้นเนี่ยเป็นผลงานที่ตอนแรกดูไม่ออกเลยว่าจะมีมูลค่าแต่ด้วยสตอรี่ที่ผ่านไปหรือด้วยอะไรหลายอย่างเนี่ยทำให้งานศิลปะชิ้นนั้นเกิดมีมูลค่ามหาศาลมากมายหลายเท่าขึ้นมาซึ่งไม่ว่าจะลอตเตอรี่หรือศิลปะเนี่ยความเสี่ยงในการลงทุนก็สูงจนแทบจะเป็นการเล่นกับโชคชะตาทั้งคู่นี่คือน้องหวยยุ่ยนะคะบางคนอาจจะมองว่างานศิลปะเนี่ยเป็นของไม่มีค่าเหมือนหวยที่มันหมดงวดไปแล้วอะแต่เรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอกวันนี้ป่านใช้โครงเป็นกระกันที่มีอยู่แล้วแล้วก็เอาไอ้เจ้าหยุกหยุยที่เราทำเมื่อกี้มาโปะลงไปบนโครงของเราซึ่งจริงๆอ่ะมันเหนียวมากพอที่จะปั้นเป็นรูปทรงของมันขึ้นมาเองได้นะแต่ว่าเราอยากได้ลักษณะของงานเป็นกระกันแล้วก็ค่อยมีอะไรแบบประดับตกแต่งอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้เป็นโครงระหว่างที่เรากำลังปั้นประติมากรรมของเราเนี่ยเราก็จะเล่าให้คุณฟังเรื่องพวกภาพวาดที่ถูกประมูลไปในราคาสูงจัดในโลกนี้หนึ่งในภาพที่มีชื่อเสียงมากเนี่ยชื่อว่า Untitled นะคะภาพนี้ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือเป็นภาพสีฟ้าและแดงเป็นแถบสีฟ้าและแดงเฉยๆทำขึ้นมาในปี 1961 แล้วก็ถูกขายไปในราคา952 ล้านบาทราคาเบาๆนะคะทุกคนโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นโครงจากการเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ก็คือเราจะรอให้เขาแห้งซึ่งเขาจะใช้เวลากี่วันก็แล้วแต่เขาแล้วพอแห้งสนิทแล้วเราก็จะมาลงสีตกแต่งแล้วก็ค่อยเอาเขาไปไว้ในแกลเลอรี่สำหรับตอนนี้เราก็จะขอคัดค่ะหลายร้อยวันผ่านไปนะคะแล้วแจกันประติมากรรมของเราก็แห้งแล้วได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งเขาให้เป็นลายความผิดหวัง นี่คือปริมาณหวยทั้งหมดที่ไปขอเพื่อนมาเพิ่งรู้ว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยบ้าเล่นหวยกับคนนี้มันเยอะมากจริงๆเนื่องจากอันนี้เราใช้เทคนิคเปเปอร์มาเช่เดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอาหวยเนี่ยมาเปเปอร์มาเช่เคลือบกาวทับอันนี้เพื่อให้มันเป็นลายสวยงามหวังว่ามันจะสวยงามเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปประมูลที่แกลเลอรี่กันนะคะไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าระหว่างที่เรารอใจกันแห้งเนี่ยเราได้ติดต่อไปที่แกลเลอรี่ที่หนึ่งค่ะชื่อ X Space ก็คือเป็นแกลเลอรี่แถวๆแบบสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะเอางานประติมากรรมไปวางแล้วก็ประมูลซึ่งเขาถามเราว่าประติมากรรมนี้มูลค่าตั้งต้นคือเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้คิดว่าแบบเราจะตั้งราคาเริ่มต้นว่ายังไงดีเพราะว่าหวยมันใบละ80ใช่ไหมถ้าเกิดเราคิดตามต้นทุนเนี่ยก็น่าจะตก 80,000 บาทได้นะเราว่าเราจะตั้งต้นราคาเจ้าประติมากรรมนี้ที่ 80,000 ค่ะไปดูกันว่าน้องจะขายได้ 80,000 จริงไหมถ้าขายได้ 80,000 จริงเพื่อนที่เอาหวยมาให้นี่ร้องไห้เลยนะอันนี้เป็นตัวแทนของความหวังที่เหมือนไฟโชติช่วงในช่วงเวลานึงเสร็จแล้วก็ดับมอดไปนะคะคือตอนนี้เรารู้สึกว่าน้องหวยของเรามันมีความแบบสีใกล้เคียงกันมากไปหน่อยแบบมันพวกมันคือหวยจริงกับหวยปั่นไงดังนั้นแบบเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาสีอะคริลิกสีดำมาทาเพื่อให้น้องดูเด่นขึ้นมันจะได้มีความเป็น ornamental sculpture มากขึ้นไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เราพูดหรอกมันแปลว่าอะไรหรอมันแปลว่ารูปปั้นที่เป็นประติมากรรมตกแต่งบำบัด
ไม่มีอะไรหรอกเราก็พูดเป็นงั้นๆแหละมั่วๆไปดูอะไรดีกว่าค่ะโอ๊ยแรงจังเลยโต๊ะจะแตกตอนนี้เราก็อยู่ที่แกลเลอรี่กันแล้วนะคะตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าแกลเลอรี่นี้คือ Express Gallery ที่เป็นแกลเลอรี่ใหญ่มากแล้วก็พื้นที่มันสวยอะแล้วน้องจิ๊บจ้อยของเราก็กำลังจะไปจัดแสดงนะคะเดี๋ยวเราเอาน้องไปวางที่แท่นจัดแสดงกันค่ะและนี่นะคะก็คือน้องสัญญาแห่งความหวังและความผิดหวังค่ะซึ่งเป็น abstract sculpture ที่สร้างขึ้นจากความหวังที่ค่อยๆกลายเป็นความผิดหวังแล้วเราก็ชุบชีวิตเขาขึ้นมาด้วยศิลปะทำให้เขากลายเป็นความหวังใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีคนมาดูงานแล้วมาประมูลน้องจริงๆหรือเปล่าเริ่มค่ะสวัสดีค่ะsculpture นี้นะคะชื่อในตาแห่งความหวังและความผิดหวังค่ะก็คือเหมือนกับว่าหวยเนี่ยมันเคยเป็นความหวังของคนในช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเป็นความหวังแต่ว่าพอวันที่แบบหวยออกแล้วเขาขายไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็กลายเป็นความผิดหวังไปอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนเอาความผิดหวังนะคะมาปั้นใหม่ให้กลายเป็นความหวังอีกรอบนึงประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นงานแบบแนว abstract หน่อยนึงค่ะสนใจก็เข้ามาชมใกล้ๆได้ค่ะต้องสีดำคือเป็นตอตะโกค่ะเหมือนกับแบบว่าความหวังที่กลายเป็นตอตะโกไปแล้วแบบมอดไหม้เป็นเท่าฐานแล้วก็ค่อยแบบคืนชีวิตขึ้นมาใหม่ไหนสครับเจอป่านเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ ก็คือเอาหวยมาทำประติมากรรมเหมือนกับว่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เอาสิ่งที่ทุกคนแบบสิ้นหวังไปแล้วให้มันเกิดความหวังขึ้นมาใหม่ใช่โอ้โหนี่เราอยากเข้าไปดูงานปั่นรวมๆนี่ครับค่ะครับผมค่ะอันนี้ครับผมพอดีผมเห็นงานของคุณปั่นนะครับค่ะชื่อ The Eye of Hope and Despair ครับอ๋อที่ X Space ใช่ไหมคะอ๋อใช่ครับผมรู้สึกว่าน่าสนใจครับที่เป็นงาน Paper Mache ครับค่ะคุณชื่อคุณอะไรนะคะขอโทษทีผมชื่ออาร์ตครับขอบคุณนะคะที่สนใจอ๋อครับผมคือแค่มีคนโทรมาก็ตื่นเต้นแล้วว่าเหมือนมันจะกลายเป็นเรื่องจริงจังเพราะว่าจริงๆก่อนหน้าคุณอาร์ตก็คือมีอีกคนนึงโทรมาเหมือนกันช็อก มันอาจจะขายได้จริงๆก็ได้นะทุกคนเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกับลูกค้าเสร็จเขาบอกว่าเราเรียกเขาลูกค้าใช่ไหมเราคุยกับผู้สะสมศิลปะเสร็จเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาแกว่าเขาจะซื้อจริงไหมอะจริงเหรอก็คือเขาโทรมาหลายรอบหมายถึงว่าเราคุยกันหลายครั้งแล้วในช่วงระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมาแต่คือแบบถ้าเกิดเขาไม่โอนมาครับก็ขายไม่ได้หวังว่าโตเลยเราลุ้นไปด้วยกันค่ะทุกคนเงียบจังเลยมันได้ดีเลยไหนเขาโอนจริงไปออกไปส่งแล้วก็ไปกินปิ้งย่างกันเถอะเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราขายงานสครับเจอร์เลยไม่เคยขายแบบงานแบบอย่างนี้มาก่อนอะดิฉันเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอาของไปส่งให้คุณลูกค้าที่น่ารักของเรากันแล้วก็ไปกินปิ้งย่างจ้าสงบสติอารมณ์หน่อยได้ป่ะคือทำงานได้เป็นแสนก็ไม่ดีใจเท่ากับขายหวยได้เป็นหมื่นไปให้แล้วเอางานไปให้เขาแล้วค่ะกินได้ยังวะกินมึงกูยังไม่ได้ทำเลยกินก่อนเลย